ปิดแล้วครับพี่น้องลมมันโชกแรงอยู่นะครับลมแรงมากเลยครับลมแรงมากเลยครับมากเลยครับหักซะเนาะต้นไม้บ้านผมต้นไม้ผมจะเหลือหรือเปล่าครับเนี่ยดีนะครับผมปิดประตูปิดหน้าต่างทันครับเนี่ยโอ้ยไม่ไหวครับลูกเห็บลงครับเดี๋ยวขอพักก่อนแค่นี้นะครับ